Are you in Udon Thani? If you are, you should experience one of our local fairs. This month we hold a botanical fair from August 26th to September 4th. Actually, this festival is held at Thung Si Mueang in Udon Thani City. It's also similar to Thung Si Mueang Festival. Alright, we're gonna have a look at the plant section first, then we are going to the first section later. You know, there's a fruit that we call it farang, and we also call foreigners who are Caucasians farang. If you want to know about it, just search Google, okay, about the explanations, but it's not a bad connotation. These are coconuts. I don't have to explain anything, you all know what they are. ขายยังไงคะ อันนี้ต้นละ 4,000 ค่ะ 4,000 โอ้โห เป็นไม้ลมเงารากไม้ชอนชัยกำแพงตัวนี้ อันนี้เป็นไม้มงคลไหมคะ ใช่ค่ะดำๆแล้วก็มีมหาโชคออกดอกทั้งปี ค่ะ ดอกสีอะไรคะ ดอกสีขาวขีดชมพู ไม่มีรูปใช่ไหมคะ นี่มหาโชคมีรูปนี้จะเอารูปนี้ดูนี่ โอเคค่ะ ชื่อร้านพี่ร้านอะไร แม่ คะ ดาพันไม้ค่ะ อันนี้ช้อนเงินช้อนทอง อ๋อ อันนี้จะไม่มีดอกใช่ไหม นี่ คะ ค่ะ เป็นไม้มงคล ค่ะ หน้าบ้านเปลี่ยนเป็นกระถาง ค่ะ อันนี้คูณชมพู ออกดอกหน้าร้อน ออกดอกเรื่อยๆนะ อ๋อ หนูจะไม่ค่อยเห็น หนูจะเห็นเป็นสีเหลืองมากกว่าใช่ไหม ตัวนี้จะไม่มีฝัก ถ้าสีเหลืองจะมีฝัก ค่ะ ตัวนี้จะออกดอกอย่างเดียวทำได้คือตอนจะเสียบยอด ค่ะ ดังนั้นที่ขยายได้ขยายพันธุ์อันนี้แก้วมุกดา ดอกหอม ไม้ปลูกแล้วร่มเงาแล้วใบไม่ค่อยร่วง ร้านพี่นี่อยู่ที่อุดรเลยไหม จัง คะ หวัดปราจีนบุรี ร้านพี่ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นดอกไม้ไหมคะ หรือว่ามีหมดเลย มีเงาะก็มีลิ้นจี่ส้มโอมะไฟมีหลายอย่างติดต่อได้ถามได้เป็นไม้มงคลกันเก่า อันนี้มาจากปาจีนเหมือนกันไหมจากปาจีนเหมือนกันอ๋อกันเก่านะคะดอกจะเป็นอย่างนี้ ต้นไหนแพงที่สุดคะพี่ 2,500 แล้วถูกที่สุดเท่าไหร่ ที่สุดก็เป็น เป็นไม้ดอกใหญ่ดอกสวย ดอกบัวสวรรค์นะคะ สวยเหมือนดอกบัวเลย ชื่อร้านอะไรนะคะ จดีพรพันไม้ ส้มโอสายพันธุ์นี้คือมันแดงขนาดนี้เลยเหรอคะพี่ ค่ะถ้าเป็นสยามมันจะเป็นเปลือกสีเขียวจ้ะแต่ถ้าเป็นแดงเวียดนามจะเป็นแดงทั้งลูกทั้งเนื้อ อ๋อ มี60 บาทนี่ก็60 บาท น่ารักดีค่ะ Some house decorations นี่ไม้มะขามค่ะ ค่ะ ที่วางของใช่ไหม กัน คะ เลยใช่เป็นที่วางของ4,900 อันนี้ไม้อะไรเหรอคะ ไม้ไม่ยนทอง อ๋อ อันนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหม ไม่ คะ เกี่ยวค่ะเนี่ยมันจะเป็นเนี่ยแค่นี้ของเขาอะค่ะ อ๋อค่ะ วางแผน There's gonna be like games at night, also have more food. A lot of people will join this festival in the evening. ตัวละเท่าไหร่คะเนี่ย ปลาทูหอมแล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือปลา ฟังแมมโบชะชะชะเพลงเพลินพาราเริงรมใครมีความทุกข์ระทมไล่อารมณ์แล้วฟังเพลงชิคช่ำ This
It's a salted fish from Nakhon Sawan. My favorite.เอาไม้หนึ่งค่ะ ไม้หนึ่ง ค่ะไม้หนึ่ง Miang Kham is included many healthy stuff, such as peanuts, shredded coconut. Come here with my baby. This is a train. Cost 30 baht. ขึ้นข้างบนนะลูกนะ พี่กลัวไหมคะ We got stuck here, Melody. Okay, it's moving. Inside the ghost house, but I'm afraid that it's gonna scare Melody off. Here's a fresh juice shop at the entrance. How convenient is this? What a cool shirt. Today is the last day of the fair, so we're gonna get some Spanish moss and lotus. Thank you so much for watching. If you like this video, please press the like button and subscribe to my channel. Don't forget to share this video to your friends who want to come to Thailand. Bye bye!